ถึงเวลาเอาคืนอัลลอฮฺอักบัรเอ้ยตอนเขาพูดแบบนี้เขาจะพูดตอนทำอะไรเนี่ยอ้าวต่อสู้ไงคือเขิมไม่บ่วงถึงเวลาเอาคืนหมายถึงปัตตานีหรือเปล่าไม่ใช่ปัตตานีไม่ใช่สยามไอ้นั่นคือยังไงก็คือเป็นกลุ่มคนที่เขาอยากจะแบ่งแยกดินแดนมาพ่นสีบนถนนใช่ไหมต้องการจะแยกปาตานีออกอันนั้นเรื่องนั้นเหรอคือเรื่องถึงเวลาเอาคืนนะเราไม่ได้คุยถึงเรื่องนี้เรากำลังคุยถึงประเด็นสงครามใหญ่ต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วอัปเดตสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามสงครามระดับโลกผมคิดว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจที่เราควรจะพูดคุยติดตามแล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันว่าตอนนี้สถานการณ์มันถึงไหนแล้วเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กพี่บัวนี่เรื่องยาเลยนะเห็นมีคนประเมินผมก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงยังไงแต่หลายๆฝ่ายประเมินว่าสงครามนี้มันน่าจะไม่ได้ยืดเยื้อปะเอางี้ผมถามพี่บวงกันมันจะยืดเยื้อตอนนี้ในเราไม่รู้แฟกต์เลยพี่บวงสุดท้ายแล้วทุกมันยังอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่ามันเป็นการคาดคะเนแล้วมันเป็นการคาดคะเนมันเป็นการนั่งเดานั่งดูหนังคุยเล่นกับเพื่อนโปกฮาล้วนๆเลยตอนนี้คือมันไม่มีเชื่ออะไรที่มันเป็นแฟกต์ยืนยันได้เลยถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วอ่ะอย่างที่พี่บวงกำลังจะถามว่ามันจะนานหรือสั้นก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าทรัมป์มาอยากสั้นแต่ว่าอิหร่านอยากนานแล้วตอนนี้เพราะว่าโดนแล้วก็ไม่อยากให้มันจบเร็วแล้วเพราะว่ายิ่งเวลามันยิ่งผ่านไปได้เรื่อยๆสหรัฐเจ็บหนักกว่าในทุกทางเขาโดนเด็ดหัวไปแล้วที่เหลือเขาก็ไม่เหลือแล้วตอนนี้ก็สู้ขาดใจเรียกอย่างนี้ดีกว่าพี่บวงตอนนี้พี่บวงมองสถานการณ์ได้ยังไงเอาแบบจากการคาดคะเนและการเสพข่าวจากพี่บวงก็ได้มันไม่ต้องถูกก็ได้ถ้าจากการคาดคะเนดูจากประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นผมว่าไม่น่าจะนานนะก็ทุกครั้งอิหร่านมันก็แนวเนี่ยว่ากูจะสู้จนตัวตายผ่านไปแป๊บหนึ่งยอมแพ้แล้วครับเจรจาเหอะใช่เหรอแบบนี้ทุกทีเป็นอย่างนี้เหรอหลายรอบแล้วเดสทูอเมริกาแล้วก็แบบโอเคเจรจาอันนั้นมันเป็นกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มเล็กๆพี่บ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นหลายๆกลุ่มที่จะมีชื่อเอาคอยด้าที่อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีเวนต์เล็กๆแต่อันเนี้ยมันต่างกันนะพี่บ่งอันนี้มันพูดถึงระบอบการปกครองของประเทศอิหร่านเป็นเดิมพันเลยนะอันนี้คืออีลีทของประเทศแล้วที่เป็นเฮดใหญ่อีกทีหนึ่งแล้วนั่นคือเส้นที่จะตัดว่าอเมริกาชนะหรือแพ้ซึ่งการที่มึงจะเปลี่ยนระบอบการปกครองได้มึงต้องปล่อยให้ระบบรัฐบาลมันรันได้ตามปกตินั่นหมายความว่าประชาชนที่ทำการประท้วงที่ต่อสู้กันมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายชนะแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมตามข่าวก็คือตอนนี้การประท้วงนี่ซาลงหลังจากที่อเมริกาเปิดฉากยิงเนี่ยผู้ประท้วงถอยแล้วกลับมานั่งอยู่ที่บ้านกลายเป็นว่าทรัมป์อยู่ในช่วงเวลาเขาเรียกว่าติดหล่มพี่บวงครึ่งกลางๆก็คือพยายามจะร่วมมือกับอิสราเอลในการปลุกระดมให้ผู้ประท้วงเนี่ยเข้าไปลุยจัดตั้งรัฐบาลเปลี่ยนระบอบให้ได้เพราะว่าทรัมป์มันเปลี่ยนระบอบจากข้างนอกไม่ได้มันต้องให้คนข้างในมันเซตกันเองทีนี้โทนของประชาชนมันดูเหมือนมันจะสู้ฝั่งที่ยังกุมอำนาจหรือเป็นเผด็จการไม่ไหวเพราะว่าเขายังมีอำนาจกำลังทหารผู้ก่อการร้ายนักกลุ่มปฏิวัติอิสลามเงินทุนอยู่ฝั่งเขาเยอะมากพี่บงถ้าทรัมป์ปลุกระดมไม่ได้ก็ต้องส่งทหารของอเมริกันของตัวเองเนี่ยเข้าไปลุกแบบภาคออนกราวเลยแล้วคอยอยู่เป็นเบบี้ซิสเตอร์เซตอัพประเทศแต่นั่นหมายความว่ามึงต้องชนะทางการทหารออนกราวซึ่งหลายๆคนประเมินว่ายากเพราะว่าอิหร่านมีภูมิภาคที่ดูเป็นเหมือนทิวเขาในการที่สู้แบบกองโจรนี่ง่ายกว่าหมายความว่าอเมริกาถ้ามึงส่งมนุษย์เข้าไปนะยังไงมึงก็เละมึงทำได้เต็มที่คือมึงยิงอยู่ข้างนอกแล้วมึงเอาโดรนเข้าไปชนแต่ถ้าเกิดว่ามึงจะเอาทหารส่งไปออนกราวเนี่ยมึงมีโอกาสโดนตลบหลังแล้วตายเยอะกว่าแล้วสุดท้ายโดนคนในอเมริกาประณามตอนนี้ต้องเรียกว่าที่อเมริกาเนี่ยฝั่งฝ่ายค้านฝ่ายเดโมแครตเนี่ยตียับเลยนะการเมืองในอเมริกาก็เละเทะมากทรัมป์โดนเตรียมเรียกสอบสวนต้องมานั่งชี้แจงสาเหตุงบและแผนในการบุกครั้งนี้เยอะมากคืออเมริกาเหนื่อยมากแต่ว่าจะจบสั้นยังไงถ้าเกิดว่าอิหร่านไม่ยอมที่ผมตั้งชื่อไลฟ์ว่าถึงเวลาเอาคืนแล้วเพราะว่ามันมีมูฟสำคัญของอิหร่านในการเอาคืนพี่บ่วงทราบไหมว่าเขาทำอะไรในการเอาคืนหลังจากที่2 อาทิตย์ที่แล้วโดนเด็ดหัวผู้นำ49 คนไปแบบปุ๊บแล้วก็ไปหมดเลยอิหร่านเอาคืนยังไงพี่บ่งอันนี้ผมยังไม่เห็นนี่การเอาคืนของอิหร่านคือ
เมื่อผู้นำไปหมดแล้วเขาไม่ยกธงขาวแต่เขาทำการปิดช่องแคบฮอร์มุสใครที่อ่านข่าววันนี้เยอะจะเห็นคำนี้บ่อยถ้าเกิดไปดูในแผนที่เนี่ยมันจะเป็นช่องแคบที่มันติดอยู่กับหลากหลายประเทศชั้นนำอย่างเช่นUAE อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวอิหร่านด้วยแล้วช่องแคบนี้มันจะเป็นอ่าวใหญ่ๆเลยพี่บวงที่หลายๆประเทศเนี่ยใช้เป็นพื้นที่ในการสต็อกแล้วก็ขนส่งน้ำมันแล้วไอ้เหี้ยอ่าวที่มันเป็นรูปเหมือนเม็ดข้าวเนี่ยก็คือปลายทางมันมีทางออกทางเดียวแล้วอิหร่านเนี่ยคุมทางออกนั้นอยู่อ่าวเนี่ยใช้ดิวน้ำมันพลังงานเชื้อเพลิง 25% ทั่วโลกรวมถึงภูมิภาค Southeast Asia บ้านเราด้วยไทยเราจีนญี่ปุ่นก็มีซื้อน้ำมันจากตรงนั้นแล้วอิหร่านเนี่ยประกาศปิดหมายความว่าซัพพลายน้ำมัน 25% ของโลกตอนนี้ไม่สามารถเอาลำเลียงออกมาส่งได้แล้วเมื่อเช้าก็มีข่าวมาว่าหนึ่งในเรือขนส่งน้ำมันที่ออกมาจากฮอร์มุสเนี่ยเขาโจมตี3 ลำเขาประกาศปุ๊บอุตสาหกรรมของคนขนส่งน้ำมันเขายังไม่ทำตามเขายังเดินเรือต่อกลุ่มของเนี่ยนักสู้อิหร่านก็เลยโจมตีเรือ3 ลำหนึ่งในนั้นมีเรือขนส่งน้ำมันของไทยมีลูกเรือติดอยู่บนเรือ23ชีวิตจะต้องช่วยสุดท้ายเรือก็ไม่ได้ถูกส่งน้ำมันมีของญี่ปุ่นโดนแล้วก็อีกประเทศหนึ่งผมไม่แน่ใจแล้วไอ้เกมนี้เนี่ยมันกำลังจะกระทบทั้งโลกคือหมายความว่าอิหร่านโต้กลับโดยการเอาเศรษฐกิจทั้งโลกเป็นเดิมพันให้สหรัฐโดนทุกคนบีบไปพร้อมๆกันนึกภาพออกไหมพี่บวงคือความเดิมคราวที่แล้วเด็ดหัวอิหร่านโจมตีกลับแต่ที่เขาโจมตีกลับคือเขาโจมตีฐานทัพอเมริกาที่ฝังอยู่ในประเทศตะวันออกกลางต่างๆแล้วในอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอิหร่านทำลายยับเลยพี่บวงทำลายคลังอาวุธหลายจุดหลายพื้นที่ทำลายเรดาร์อะไรเงี้ยก็เรียกว่าเอาคืนอ่ะแล้วก็ป่วนเศรษฐกิจโลกเก็บน้ำมันตรงนี้ไว้เป็นของตัวเองแล้วตอนนี้เราก็เริ่มประสบปัญหาแล้วเนี่ยหลากหลายประเทศเริ่มพูดคุยกันถึงการสต็อกน้ำมันการหาพลังงานทดแทนอะไรเงี้ยแล้วแน่นอนว่าอิหร่านก็ไม่รีบคนที่จะต้องรีบแก้ปัญหานี้คือสหรัฐอเมริกาว่าอ้าวแล้วมันยังไงคือมึงก็ต้องไปบวกกับมันหน้างานไหมมึงต้องส่งคนลงไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ยิงกันอุตลุดเลยเพื่อเปิดให้น่านน้ำมันยังใช้ได้หรือเปล่าก็เป็นภาระหน้าที่ของอเมริกาที่ต้องจัดการตอนนี้คือผมกับมองว่าอิหร่านทำแบบนี้แม่งระเบิดตัวเองปะวะระเบิดตัวเองยังไงพี่บวงอันนี้ลองมองแบบตินฟอยเทอรี่นะคิดกันแบบมองมุมกลับปรับมุมมองคือถ้าอิหร่านเอาเศรษฐกิจโลกมาเป็นตัวประกันอ่ะคนทั้งโลกมันจะยิ่งไม่ให้ความชอบธรรมอิหร่านปะจากตอนแรกมองว่าแบบอิหร่านแม่งโดนรังแกแต่ตอนนี้อิหร่านมาทำแบบนี้กลายเป็นว่ามันเสียคะแนนความนิยมไปมันกลายเป็นว่ามันทำให้ถ้าอเมริกาใช้ไม้แข็งคนทั้งโลกก็จะโอเคพยักหน้าเห็นด้วยว่ามึงใช้ไม้แข็งเถอะแต่ถ้าสถานการณ์ก่อนหน้าคือเฮ้ยทำไมมึงไปทำอย่างนี้กับอิหร่านวะมันเป็นแบบนั้นไหมผมว่าไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอิหร่านเขาไม่ได้ฟังเสียงเราเลยเขาเป็นประเทศที่เหมือนเผด็จการอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาไม่ได้ค่อยมีต้องรับฟังผู้อื่นเราไม่ได้มองในมุมของว่าอิหร่านจะแคร์หรือเปล่าดิเรามองในมุมที่ว่าทั้งโลกจะแคร์ไหมว่าอเมริกามากระทืบประเทศเล็กๆแบบนี้มั่วๆซั่วๆได้ยังไงคือก่อนหน้านี้ทั้งโลกอาจจะสงสารไงว่าแบบเฮ้ยอยู่อิหร่านแม่งก็โดนอเมริกาทำอย่างนี้กับอิสราเอลทำอย่างนี้แต่ว่าพอมึงมาทำแบบนี้มึงกลายเป็นว่าคนอื่นเดือดร้อนอ่ะคนอื่นก็จะแบบเอ้าไอ้เชี่ยมึงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกูเลยทำไมมึงปิดอ่าวแบบนี้กูเดือดร้อนด้วยอย่างนี้ถ้ามึงโดนกระทืบกูก็ไม่สงสารนะก็เป็นไปได้นะพี่บวงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำทางนี้เขาก็ไม่รู้จะทางไหนแล้วเพราะว่ามันมีทางเลือกสู้ไปเยอะมึงสู้กันแบบที่เขาใช้กันทางวิชาการคือเขาเรียกว่าเป็นสงครามอาสมมาตรอ่ะคือสเกลของเพลเยอร์ที่เล่นมันคนละสเกลไงมึงจะเอาอาวุธมาสู้เหรอมึงก็สู้ไม่ได้อ่ะมึงก็ต้องบีบทางเศรษฐกิจก็คือเรียกว่ามึงจะไม่เห็นด้วยกับมูฟนี้ก็ไม่เป็นไรอ่ะแต่กูเอาว่าอเมริกาไม่ต้องถอยกลับไปบ้านแล้วกันอะไรประมาณนี้คืออิหร่านเนี่ยเขาออกมาประกาศเลยว่าคุณคิดว่าเราเป็นผู้แพ้เหรอหลังจากเราโดนเด็ดหัวไปอ่ะอิหร่านเขาประกาศแล้วนะว่าจริงๆแล้วคนคุมเกมคือเราคนที่จะกำหนดวันจบเนี่ยคือเราอเมริกาเนี่ยต้องมาต่อรองกับเราพูดอยู่แม่งมีระเบิดลูกนึงระเบิดขึ้นมาบนน่านฟ้าอิหร่านเป็นนิวเคลียร์พี่วิกว่าไงนี่เนี่ยไอ1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคุยเรื่องนี้แล้วรัสเซียเขาก็ออกมาบอกแล้วนี่ออกมาช่วยแล้วนี่ว่าผมไม่รู้ว่าคุณทะเลาะอะไรเรื่องอะไรกันนะแต่ในมุมของเพลเยอร์ที่3เนี่ยจีนกับรัสเซียยืนฝั่งที่ว่า
เราต้องการให้เกิดการเจรจาและหยุดการทำสงครามกันแล้วใครที่เริ่มใช้นิวเคลียร์ก่อนเนี่ยรัสเซียจะทำการตอบโต้เพื่อเป็นการกดกระดานไว้เป็นเหมือนเป็นเพลเยอร์ที่3มาค้ำว่ามึงทะเลาะกันยังไงก็ได้แต่ห้ามมีใครใช้นิวเคลียร์เด็ดขาดซึ่งจริงๆแล้วก็หมายถึงอเมริกาห้ามใช้แหละเพราะอิหร่านมันใช้ไม่ได้หรอกสภาพนี้ถ้าสมมุติว่าอเมริกาคอบัฟอะว่ามึงห้าวใช่ป่ะกูลงลูกหนึ่งดูได้มึงยิงป่ะโอ้โหพี่บวงใครจะไปคอบัฟส่งเครื่องบินไปแล้วนี่ไอ้ดูมเดย์อะเอาว่าพี่บวงมึงถามกูว่าทำกล้าไหมกูว่าทำไม่กล้าคอบัฟมันก็ไม่รู้ไงตอนเนี้ยคือก็กูถึงได้บอกว่าตอนนี้มันก็คือเราไม่รู้ไงปูตินบอกว่ามึงยิงเดทำบอกเนี่ยลงไปแล้วลูกหนึ่งมึงทำไงก็จบก็อยู่บ้านก็ยืนกวาดกระเจียวสบายเลยกูบอกให้ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แล้วพอลงไปแล้วลูกหนึ่งสงครามจบอิหร่านหายทุกคนกลับมาทำทุกอย่างได้มึงว่ารัสเซียจะยิงนิวเคลียร์ปะถ้ามันเป็นแบบนั้นอะถ้ามึงเอาเซเนเรโออย่างนี้มากลางแน่นอนว่าเขาไม่เอาแต่ว่าในความเป็นจริงมันก็คือว่าพอมันมีนิวเคลียร์ขึ้นลูกหนึ่งอะลูกอื่นอีกแล้ว100 ลูกมันขึ้นพี่บวงไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ภาพมันก็ใช่มันถึงไม่รู้ไงพี่บวงมองว่าสั้นผมอะจะมองในมุมที่ว่าผมยังไม่เห็นทางจบเลยว่ามันจะจบยังไงอิหร่านผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสั้นนะแต่ว่าพูดไปเรื่อยอารมณ์แบบไม่รู้คือพี่บวงมองงี้อิหร่านประกาศว่าตัวเองคุมเกมตัวเองเป็นคนกำหนดแล้วอาวุธที่ใช้ในการเอาคืนเนี่ยคือการปั่นป่วนอุตสาหกรรมพลังงานยังไงก็ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือทรัมป์เขาต้องการให้ทรัมป์ตอนนี้เนี่ยถอนไปเลยประมาณว่ามึงได้ชัยชนะแค่ครึ่งกลางๆมึงมาเด็ดหัวผู้นำกูได้แต่ว่ามึงมาเปลี่ยนระบอบกูไม่ได้ยังไงอำนาจโลกสมดุลโลกก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็คือน้ำมันตรงนี้ยังเป็นของทางเซาท์อีสต์เอเชียเป็นของพี่จีนเป็นของรัสเซียอะไรประมาณนี้สมมติว่ามันออกมาเป็นเกมนี้คืออย่างหนึ่งที่กูคิดว่ามันอาจจะมีโอกาสที่อเมริกาใช้ไม้แข็งคือมึงต้องมองภาพยาวในมุมอเมริกาว่าถ้ามึงไม่สามารถปราบอิหร่านได้ไวบารมีมึงก็หายเยอะนะใช่คือมันมองไปทางไหนเราคิดว่าเราเป็นอเมริกาเราเป็นทรัมป์เราจะบุกงวดนี้มันก็ต้องแอคชีพสุดท้ายแล้วโกสุดท้ายมึงไม่ว่ามึงจะต้องการจะดิสอาร์มอาวุธนิวเคลียร์หรือเปล่าหรือมึงต้องการน้ำมันแต่ว่ามึงต้องทำเร็วแล้วมึงต้องทำได้มึงต้องค่อนข้างชัวร์ไม่ใช่ว่าแบบมาแล้วมึงมาไม่มีแผนแล้วพอเขายิงมิสไซล์สวนมาเขายึดช่องแคบอย่างเงี้ยแล้วมึงก็บอกเชี่ยเอาแล้วทำไงต่อถ้าเป็นทรงนั้นก็ชิบหายแล้วเนี่ยใช่แล้วใครจะไปรู้ว่าไอ้คำว่าอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยจำกัดอยู่ตรงไหนปัจจุบันเทคโนโลยีมันอาจจะทำเป็น tactical แล้วก็ได้ก็คือเมื่อก่อนนิวเคลียร์มันเป็นแบบใหญ่ใช่ปะแต่ปัจจุบันนิวเคลียร์มันอาจจะแบบย่อเอาแค่จังหวัดเดียวเอาแค่แบบครึ่งจังหวัดอะไรเงี้ยมันไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนใช่แต่ว่าอนุภาพการทำลายล้างมันก็ยังแบบมึงโดนแล้วมึงก็หน้าสั่นแล้วมันก็บอกได้เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นิวเคลียร์นะเฮ้ยไม่ได้หรอกมึงก็ต้องยอมถ้ามันมียูเรเนียมผมว่าเรื่องนี้มันเถียงกันยากว่าคุณใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือเปล่าผมว่ามันด้วยวิทยาศาสตร์แล้วมันมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนพี่บวงกูว่าใช้ไม่ได้นิวเคลียร์ใช้ไม่ได้ใช้นี่จบเลยพังเลยมันเป็นโดมิโนที่มึงแตะไปแล้วมึงแบบปล่อยมือแล้วไอ้เชี่ยรอเห็นเอนดิ้งในมุมกูอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ายิงไปเป็นอะไรก็ไม่รู้ทำลายล้างสูงไม่มีเรดิโอแอคทีฟก็ถือว่าได้ว่ามึงจะยิงกลับแล้วก็ตอนนี้ก็คือได้นะก็ยิงไปยิงมาไอ้อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะชิวๆนะแต่ว่ายิงกันอุตลุดนะพี่บวงระเบิดเละเทะไอ้เหี้ยโหคือผมเห็นคลิปแล้วแบบไอ้เหี้ยคลิป AI ป่ะวะด้วยความที่ปัจจุบันมันมี AI ด้วยไงแต่คือมึงเห็นคลิปแล้วมึงแบบไอ้เหี้ยถ้าเป็นของจริงนี่คือมึงยิงกันแบบว่าแม่งแบบกระสุนมึงผลิตง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะคือกูไปมองว่าที่มันมีคลิปที่แม่งยิงไปแบบนาทีนึงแม่งยิงเป็น1,000 ลูกเลยมั้งใช่พี่บวงมันยิงกันโหดมากตอนนี้มันไม่มีคำว่าออมมือแล้วว่ามันก็ใส่กันแบบเต็มที่มากเท่าที่มันจะทำได้แล้วล่าสุดเนี่ยทรัมป์มาให้สัมภาษณ์ว่าคือมีคนฝั่งตรงข้ามฝั่งการเมืองเนี่ยเขาพยายามมาแทงเดโมแครตฝั่งซ้ายก็แทงไปว่าอย่างน้อยๆคุณต้องบอกว่าคุณใช้งบเท่าไหร่แล้วคุณคิดว่ามันจะจบรวดเร็วแค่ไหนที่ทรัมป์ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้คือทรัมป์บอกว่า we will hit them hard so hard that no one is possible to help them ทรัมป์มีแผนเดียวก็คือว่ากูจะยิงอัดเข้าไปเรื่อย
แต่ว่าไม่ตอบคำถามนักข่าวว่าไอ้เชี่ยแต่การเปลี่ยนระบอบปกครองอ่ะมึงไม่สามารถแก้โดยการฮิตเดมฮอร์ดเข้าไปเรื่อยๆไอ้เชี่ยมึงต้องปล่อยให้ระบบมันรันได้มึงนึกภาพออกไหมมันเป็นงานออนกราวอ่ะเหมือนที่ตอนนี้จำได้ไหมเราเคยคุยเรื่องไอ้ปฏิวัติเนปาลที่มันไปเนปาลก็เพิ่งมีเรื่องปัจจุบันนี้เนี่ยเนปาลกำลังเข้าสู่สเต็ปของการจัดการเลือกตั้งแล้วนะเขาเซตเทิลแล้วเลิกเอานักการเมืองมานั่งยางเผากันแล้วนะตอนนี้เขาพยายามจะให้รัฐบาลทหารเนี่ยfacilitate การเลือกตั้งแล้วก็มีคนจากประชาชนมีแรปเปอร์อะไรเงี้ยเข้าไปแล้วแต่ว่าสภาพในอิหร่านเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าถ้ามันเป็นอย่างยูเครนอย่างเงี้ยกูคิดว่ายูเครนเซเลนเดอร์เลยพี่บวงถ้าเกิดเหมือนกับว่าประจันหน้ากับยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกาแต่อิหร่านเนี่ยมันไม่ใช่ประเทศทั่วไปมันเป็นประเทศแบบว่ามีความคุ้นชินกับการสู้แบบกองโจรแล้วมึงยังมีอัลลอฮ์อักบารอีกมึงมีความเกลียดยิวทุกอย่างมันสั่งสมให้มึงเห็นว่าต่อให้มึงไม่มีตัวใหญ่ถ้าการเจรจาและผลประโยชน์บนโต๊ะเนี่ยดีลแล้วอิหร่านไม่แฮปปี้อิหร่านก็ยอมกองโจรแล้วก็เสียไปเรื่อยคนไทยอย่างเราไม่สู้พี่บุ๋มก็จะบอกว่าเราไม่สู้หรอกแต่ความแตกต่างก็คือว่าคนอิหร่านมันสู้พี่บุ๋มมันเลยไม่เห็นไงว่ามึงจะไปจบตรงไหนมึงจะยิงมึงจะเด็ดมันยังไงถึงได้บอกไงว่าถ้าดูจากประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็มีชาติหนึ่งที่สุดกว่าอิหร่านนะซึ่งก็คือก็โดนไปไง2 ลูกญี่ปุ่นก็ตอนญี่ปุ่นก็แบบไอ้เชี่ยเพื่อจักรพรรดิเพื่อจักรพรรดิฮิโรโตะคามิคาเซ่กูไม่ยอมนั่นก็หนักกูว่าเอาจริงกูว่าญี่ปุ่นสุดกว่านะญี่ปุ่นสุดกว่าญี่ปุ่นสุดกว่าถ้าแบบว่ามองกันในมุมของความสุดโต่งเพียงแต่ปัจจุบันมันมีเงื่อนไขที่ว่ามันลงนิวเคลียร์แล้วมันก็เสียวๆว่ามันจะโดนสวนหรือเปล่าเงื่อนไขคือมึงลงนิวเคลียร์แรนดอมแบบตอนนั้นแบบเทสโปรดักต์ไม่ได้แล้วตอนนั้นเขาเทสโปรดักต์เพราะฉะนั้นในมุมกูคือถามว่าอิหร่านแม่งมีโอกาสยอมไหมก็ถ้ามันโดนแบบญี่ปุ่นกูว่ามันก็ยอมแต่อาจต้องใช้เวลานานยังยอมมึงจะยิงคนประเทศหนึ่งที่มันกระจายตัวอยู่กันเป็นแบบกองโจรมาแบบ40 ปีมึงจะเอาให้ทั้งประเทศมันสิโลล่ามึงทำไงมึงยิงจากระยะไกลมันก็ยากถูกป่ะพี่บวงถ้าเกิดว่ามึงเอาเอ็นไลน์คือเปลี่ยนระบบการปกครองมึงไม่ใช้ทหารภาคพื้นดินมึงทำไงทำไม่ได้มันมีอย่างเดียวคือสงครามนี้จบก็คืออเมริกาไม่ชนะในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้เต็มที่ก็คือเด็ดหัวผู้นำที่มึงเหม็นหน้ากันระหว่างยิวไซออนิสกับอิสลามโหรุนแรงเนี่ยมึงได้แค่เนี่ยมึงก็กลับบ้านไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าอิหร่านยังมีความชอบธรรมในการปิดยึดช่องแคบฮอร์มุสต่อแล้วบอกว่าถ้าอยากจะให้เราเลิกปิดช่องแคบฮอร์มุสอเมริกาต้องชดใช้และชดเชยค่าเสียหายจากสงครามทั้งหมดที่มึงทำกับประเทศกูมึงต้องจ่ายมาให้หมดไม่แต่ว่ามันก็มีอีกวิธีหนึ่งป่ะอเมริกาก็เอาเรือเอาทหารไปอยู่ตรงช่องแคบแล้วก็แบบมึงจะปิดมึงเอาอะไรมาปิดใครยิงปุ๊บอเมริกาก็ยิงสวนอันนี้ก็คือปิดไม่ได้แล้วป่ะก็หมายความว่ามึงต้องส่งทหารมึงเข้าไปลบภาคพื้นดินภาคพื้นน้ำนะนี่มีการสูญเสียแล้วอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งอันนี้มึงโดนเนี่ยก็คือมึงโดนล่อแทรปให้มึงเอามนุษย์เข้ามาสูญเสียแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่ในอเมริกามันจะตีกันเองอีกเพราะว่าพอมึงส่งคนไปตายมึงส่งลูกหลานเข้าไปตายเนี่ยมันเป็นหนึ่งในไดเลมม่าในทรมาที่เขาคุยกันมาตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนามว่าแบบไปเชี่ยมึงส่งลูกหลานเราไปตายเพื่ออะไรวะแค่มึงต้องการจะเปลี่ยนระบอบเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่กูอันนี้มันก็วัดที่เทคโนโลยีแล้วป่ะคือถ้าสมมุติว่าเทคโนโลยีมันห่างชั้นกันบ้างมันอาจจะแบบแทบจะไม่สูญเสียไงคือกูมองว่าถ้าสมมุติว่ามึงส่งคนไปเพื่อที่จะไปงัดให้ช่องแคบมันทำงานต่อได้มันไม่ได้ถึงขนาดต้องไปลงพื้นที่แล้วก็ไปยึดพื้นที่อะไรเยอะปะมึงก็แค่เอาเรือไปอยู่บริเวณนั้นแล้วมึงก็ใช้เรดาร์ดูมึงก็ใช้โดรนดูว่าแบบมีใครจะมาแบบยิงเรือใครจะมายิงเรือมึงก็โต้มันเป็นมุมนั้นป่าววะกูก็ไม่ค่อยรู้ในเรื่องของการทหารหรือภูมิภาคผมว่ามันก็เป็นมุมนั้นพี่บวงก็คือเป็นมุมที่หลายคนในอเมริกาไม่ต้องการให้เป็นก็คือสุดท้ายแล้วถ้ามึงเริ่มสตาร์ทเอาคนลงไปบวกกับคนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มเข้าเนื้อเราแล้วมันจะหยุดไม่อยู่นี่คือสิ่งที่คนอเมริกันหลายคนกลัวว่าถ้าเรายืนยิงอยู่ข้างนอกไกลๆไม่ได้แล้วเราต้องเอาเด็กของเราไปเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจบเพราะว่าไอ้ฝั่งนู้นมันก็เติมไม่เรื่อยมันก็เอาเรือมาเติมไม่เรื่อยมันก็ย้ายจุดเบียดไปเรื่อยพี่บวงการลบแบบกองโจรก็คือพวกกูมีมาเติมเรื่อยๆกูเติมไวมึงเข้าใจไหมก็สร้างความปั่นป่วนได้เรื่อยๆซึ่งณตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุด
ตรงนี้เพราะเราไม่รู้ว่าเกมต่อไปมันจะเป็นยังไงมันจะจบเร็วได้ก็ต่อเมื่อมันมีอะไรมันไม่คาดคิดอะเพราะว่าเท่าที่คนมันคิดออกตอนนี้มันยังเป็นซีนาริโอเกมยาวอยู่คือมันยังไม่เห็นจบสั้นๆถ้ามันจะมีอะไรจบสั้นๆมันต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทรัมป์ต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ปูตินต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แล้วแบบว่าไอ้เชี่ยนี่กูมีทางออกพิเศษนะรวดเร็วแต่ตอนนี้คนส่วนใหญ่ยังคิดไม่ออกว่ามันจะจบเร็วยังไงพี่บวงอีกอันนึงที่น่าสนใจที่จะเอามาอ่านก็คืออันนี้พี่บวงผมไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าอาจารย์คนจีนคนนี้อันนี้เห็นแล้วอันเนี้ยเป็นคลิปหนึ่งที่ฮือฮาแล้วก็เป็นไวรัลในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับใครที่ไม่ได้เห็นเนี่ยผมอยากเอามารีรันเพราะว่ามันน่าสนใจมากมันเป็นไวรัลเพราะอะไรมันเป็นไวรัลเพราะอาจารย์เชื้อสายจีนแต่ไปเติบโตที่แคนาดาคนนี้เนี่ยน่าจะชื่อว่าเจียงซื่อควินอะไรเนี่ยผมอ่านไม่ออกนะอ่านไม่ได้น่าจะเป็นนักเขียนเป็นอาจารย์ประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้เขาเคยพูดเรื่องอิหร่านแทรปเอาไว้เมื่อ2ปีที่แล้วพี่วงคลิปเนี่ยตั้งแต่ปี2024แล้วมันเพิ่งมาเป็นจริงวันนี้มันเลยเป็นเรื่องฮือฮาอันนี้ไม่ใช่นักเวทนักลางสังหรณ์ไม่ใช่นะอันนี้ด้วยความรู้และประสบการณ์ทางวิชาการในการกลั่นกรองออกมาว่าเขาอ่ะเป็นคนหนึ่งที่มองว่าเหตุการณ์อเมริกาบุกอิหร่านเด็ดหัวผู้นำเด็ดหัวงูเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นและหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาพูดมานานแล้วแต่ไม่มีใครเชื่อเขาหรือไม่มีใครสนใจเพราะว่ามันยังไม่มีแฟกต์ไงแล้วพอมันเกิดขึ้นจริงมันก็เลยเป็นไวรัลสิ่งที่เขาบอกคืออะไรหนึ่งเบื้องหลังการผลักดันสู่สงครามมีกลุ่มอำนาจ3กลุ่มหลักที่กำลังผลักดันให้สหรัฐทำสงครามกับอิหร่านได้แก่ล็อบบี้ยิสต์อิสราเอลที่มีอำนาจทางการเงินและการเมืองสูงกลุ่มทุนในอเมริกาวอลล์สตรีทที่เสพติดการแสวงหาผลกำไรจากระบบจักรวรรดินิยมของอเมริกาแล้วก็ซาอุซึ่งมองว่าอิหร่านเป็นภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของตนเอง3กลุ่มนี้โดนัลด์ทรัมป์เป็นตัวแทนคนสำคัญและหากทรัมป์ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งมีแนวโน้มสูงมากที่เขาจะทำสงครามกับอิหร่าน2ความมั่นใจที่ผิดพลาดของกองทัพสหรัฐนับตั้งแต่ปี 2003 สหรัฐเปลี่ยนไปพึ่งพายุทธวิธีช็อคแอนด์ออก็คือทำให้พวกเขาเนี่ยละทิ้งหลักการลบพื้นฐานและมีความหยิ่งพยองคิดว่าตัวเองเอาชนะได้ทุกสงครามทั้งที่ในความเป็นจริงสหรัฐเพิ่งแสดงให้เห็นข้อจำกัดจากการที่ไม่สามารถปราบปรามกลุ่มกบฏฮูตีได้ในทะเลแดงเพราะขาดกำลังทหารราบและเรือรบที่เพียงพอข้อ3ฉากทัศน์สงครามและกับดักในอิหร่านสหรัฐบุกอิหร่านโดยใช้ข้ออ้างเรื่องการสร้างประชาธิปไตยหรือการขัดขวางการสร้างอาวุธนิวเคลียร์สหรัฐจะเผชิญกับหายนะเพราะภูมิประเทศเป็นภูเขาอิหร่านเป็นเหมือนป้อมปราการสหรัฐจะส่งทหารนับแสนเข้าไปทหารเหล่านั้นจะถูกบดขยี้ประมาณนี้ขาดการส่งกำลังบำรุงการส่งเสบียงหรืออาวุธผ่านช่องของเขาทำได้ยากเครื่องบินโดรนจะถูกยิงตกได้ง่ายข้อ4บทเรียนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยผู้บรรยายเปรียบเทียบการบุกอิหร่านเหมือนความพ่ายแพ้ในประวัติศาสตร์เช่นเอเธนบุกซิซิลีการส่งกองทัพขนาดใหญ่ไปแดนไกลสุดท้ายขาดกำลังบำรุงและถูกทำลายล้างจนอาณาจักรล่มสลายสงครามเวียดนามสหรัฐส่งทหารเข้าไปแม้จะรู้ว่าชนะไม่ได้แต่ก็ไม่ยอมถอยเพราะกลัวเสียหน้าและเสียทรัพยากรที่ลงทุนไปทำให้ต้องติดหล่มอยู่ในสงครามหลายปีข้อ5เกมการเมืองระดับโลกหากมองในมุมมองทฤษฎีเกมเนี่ยผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่กองทัพสหรัฐและอิหร่านติดหล่มทำลายล้างกันเองคืออิสราเอลและซาอุเพราะจะทำให้2ประเทศนี้กลายเป็นมหาอำนาจที่ควบคุมตะวันออกกลางได้โดยไร้คู่แข่งข้อที่6พ่ายตายและทางตันของสหรัฐหากทหารสหรัฐติดกับดักสหรัฐอาจพยายามขู่ว่าใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อบังคับให้อิหร่านยอมปล่อยทหารของตนแต่อิหร่านสามารถแก้เกมได้ด้วยการจับมือกับรัสเซียและให้รัสเซียประกาศล่วงหน้าว่าหากใครใช้อาวุธนิวเคลียร์ก่อนรัสเซียจะยิงนิวเคลียร์สวนกลับทันทีเมื่อเป็นเช่นนั้นสหรัฐจะไม่กล้าใช้นิวเคลียร์และถูกขังอยู่ในหลุมดำของสงครามตามแบบที่ตนเองไม่มีทางชนะและในปัจจุบันสหรัฐย้ายการผลิตไปอยู่จีนหมดแล้วจึงไม่มีศักยภาพในการผลิตอาวุธหรือกระสุนปืนเพื่อรองรับสงครามระยะยาวได้เลยสิ่งที่อาจารย์เชื้อสายจีนคนนี้พูดมาเนี่ยกลายเป็นว่ามันเกิดขึ้นจริงเยอะมากแล้วพี่บวงแล้วมันก็ดูเหมือนว่าเนี่ยมันจะมาตกลมว่าสหรัฐมีทางออกอื่นเหรอมึงเตรียมแผนมึงมาดีแล้วมั้ยเนี่ยมึงเอาแบบม้วนเดียวจบ4 อาทิตย์ที่มึงว่าไหมตอนที่ผ่านมาแล้วอาทิตย์นึงนะหรือ
แบบเดิมอันนี้ตอบไม่ได้แต่ว่าพอคำทำนายหรือคำวิเคราะห์ของอาจารย์แบบนี้มาเนี่ยมันก็เลยเป็นคลิปที่มันไวรัลพี่บงพี่บงว่าไงก็ถ้าผมจะไม่ผิดนี่เขาบอกว่าสหรัฐจะแพ้ด้วยใช่ไหมเขาบอกว่าสหรัฐอาจจะแพ้ได้เพราะว่าถ้าหาทางแก้เกมยาวที่โดนอิหร่านดึงไว้แบบนี้ก็คือมึงไม่แอคชีฟในการเปลี่ยนระบบมึงทำไม่ได้หรอกมึงได้แค่ยิงฆ่ากูไปอย่างนี้ไปเรื่อยแต่ประเทศนี้เซตอัพไม่ได้มึงเหนื่อยทรัพยากรมึงหมดเมื่อไหร่เดี๋ยวกูก็ขึ้นมาเซตอัพรัฐบาลจากศาสนาอิสลามเหมือนเดิมกูก็เป็นรัฐอิสลามเหมือนเดิมนี่คือภาพรวมของความขัดแย้งครั้งนี้ออกได้หลายหน้าพี่บวงเรียกว่ามาอัปเดตสถานการณ์แล้วกันนะให้คนเข้าใจว่าอิหร่านเอาคืนได้ยังไงแล้วการเอาคืนของอิหร่านเนี่ยมันดูมี potential ในการต่อกรกับพญาอินทรีอเมริกานี้มากน้อยแค่ไหนทำความเข้าใจกันมากขึ้นไปอีกนิดนะฮะ